สวัสดีครับร้านโรงกลึงสยามแม็กครับตัวนี้เครื่องผสมปุ๋ยนะครับผมผสมปุ๋ยผสมอาหารปลานะครับได้ครับวันนี้เราจะมาสาธิตจะมีปลาป่นมันครับมันที่ผ่านการบดมาแล้วนะครับมันแห้งมันสับปะหลังแล้วก็รำละเอียดนะครับอันนี้ตัวนี้อย่างละ20กิโลนะครับปลาป่น20มันบด20กิโลแล้วอันตัวนี้ก็20ครับรำละเอียดใช้ได้ยังเรื่องผสมอาหารนะครับจำนึกไรหมดเลยเดี๋ยว ตัวนี้ใช้มอเตอร์3แรงไทยสินนะครับทด2รอบนะครับเพื่อให้ได้รอบที่เหมาะสมนะครับมาช่วยอีกคนเอาแต่ก็เอาจำพวกนี้โจทย์เนี่ยทางโอ่งนะครับเปิดปิดมีหูไว้เกี่ยวกระสอบนะครับ2 ข้างต้องได้แล้วนี่ตั้งราคาหมื่นพันเหมือนกันเด้อลืมแค่เดียวหมดมูลเล่ ครับ มูลเล่ในตัวละพันนะ อันนี้เป็นปลาป่นกับมันบด2อย่างปลาป่นกับมันบดนะครับมันสำปะหลังบดนะครับผ่านการบดละเอียดแล้วต่อไปเราก็ใส่ลำนี่อย่างละ20กิโลนะครับยังมีพื้นที่เหลืออยู่คุยแล้วคุยหรอกอันนี้เราจะไม่รู้อะไรพูดติดต่อมันกันมาเลยเนี่ยมันเนาะนี่ ตัวต้องทำเฉลี่ยแล้ว60กิโลแล้วนะครับตอนนี้ส่วนผสมก็ยังใส่ได้อีกนะครับตัวนี้ความจุ80กิโลนะครับผมเหลืออยู่แล้วเอาข้างล่างนั้นเอากระสอบข้างล่างนั้นสวยที่ทับไว้ จะอยู่ที่ร้อยจอยเดี๋ยวก่อน
ระดับเกาะพบตัดโลมาตัวเป็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งเกือบแล้วได้แล้ว ต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีช่าง ประมาณ20 นาที เพราะส่วนสมแต่ละอย่างมันเยอะ มันต้องให้เวลาคละเคล้ากันนานหน่อย ตอนนี้ก็เกือบ7 นาทีแล้ว10 นาทีได้ไหมช่าง โดยปริมาณก็น่าจะมีมันก็พอได้อยู่ครับ ก็ได้อยู่เนาะ ครับเพราะว่าส่วนผสมเราไม่เยอะ แค่อย่างละ20 กิโล แต่ความจุเต็มที่ได้อย่างละ30 80 กว่าบาท ความจุ80 กิโลนะครับได้ไหม เกือบได้แล้วเนี่ยเห็นไหมแต่มันยังไม่ขึ้นมันจะน้อย อ๋อเนอะ มันจะดูไม่ออกเพราะว่ามันสีขาวมันไม่เหมือนกันกับรำกับไอ้ปลาปน อ๋อ ดูไม่ออก มันมีหนอนด้วย ต้องปิดไหม ปิดเลยฝุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเปิดออกเลยนะครับผมครับผมจากที่เราทำการผสมสักประมาณระยะหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ประมาณกี่นาทีช่าง 10 นาที 10 นาที ประมาณ10 นาทีนะครับผม ครับ ลองดูข้างในดูสิ มาดู ครับผมมันก็จะเข้ากันแล้วนะครับครับผมอันนี้เราก็จะเปิดให้มันลงเลยนะครับ ครับของนี้เอาของนี้ อ่ะนี่นะครับเปิดลงแล้วนะครับด้านข้างหูจะมีตัวนี้ไว้นะครับยึดกระบอกไว้นะครับครับผมโอเคจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับมาดูโอเคเริ่มได้แล้วครับเข้ากันแล้วใส่ครึ่งหนึ่งที่เหลือใบโจ๊ก นี่นะครับได้ประมาณครึ่งกระสอบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำสูงนะครับถ้าทำสูงก็จะมีปัญหาเรื่องขนส่งครับผมเรื่องการขนส่งอ่ะ เอาหมดเลยว่ะ มาเดี๋ยวเอาไว้แค่นั้นก่อนก็ได้โอเคนะครับผมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมครับผมฝากขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับSubscribeได้ครับผมเครื่องสับหญ้าโรงกลึงสยามแม็กครับขอบคุณครับสวัสดีครับ